ดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบการทำลายเรือนะซึ่งเป็นแบบที่เรานั้นต้องเล่นหรือว่าโจมตีเรือนั้นหรือว่าเอาคนอะไรก็ได้นะนี่จำนวนผู้โดยสารประมาณนี้นะครับการตั้งค่าก็มีนะครับขนาดของคลื่นนะครับไม่ต้องหนีเลยนะครับตอนนี้ครับเรือกำลังจมนะครับอาจจะแหลกนิดนึงผมแทบจะทนไม่ไหวเลยนะครับผมขอออกเลยนะครับทนไม่ไหวจริงๆไปแล้วเราจะไปหาแบบที่มันนั้นดีๆนะครับผมไม่ชอบแบบนี้เลยพิชิตน้ำนะครับเพราะอย่างอาชีพผมก็มีนะครับนี่นะครับที่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับน้องผมมาเล่นเกมอะไรไม่รู้แบบเป็นภัยพิบัติเหรอมีภัยพิบัติอะไรต่างๆนะครับผมคนเลยไม่อยากเล่นเลยครับผมหาแบบที่มันนั้นดีๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็คิดไม่ออกเลยสักทีวันนี้ผมอยากล่าพายุนะครับผมเลยเลือกแบบที่จะเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมชอบเล่นมันมากๆเลยนะครับนักล่าทอร์นาโดนะครับภาษาอังกฤษไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้นะผมเขียนว่ารถล่าพายุก็เจอแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นสักประมาณนี้นะครับพายุก็จริงๆเลยนะครับคือแบบมันหมุนพอถึงพื้นมันมีการหมุนแบบหมุนเลยนะพอมันหมุนมันก็จะแบบต่อสู้กันเลยนะครับต่อสู้แบบดูเดือดเลยนะครับทำไม่นี่นะครับถ้าคุณเจอเป็นแบบนี้เนี่ยคุณรีบวิ่งคุณรีบขับรถอะไรสักอย่างพุ่งไปหามันเลยนะครับผมมีที่ปรับใช้ต้องกดอัปเกรดรถก่อนนะครับถึงจะได้ที่ปรับใช้แบบนี้นะนี่เราก็พายุทอร์นาโดแล้วก็โอ้โหพายุลูกโคตรใหญ่เลยนะครับโอ้โหผมเห็นรถน่าจะปิวกันหมดแล้วเนี่ยนี่ครับผมเข้าไปในใจกลางพายุแล้วก็ตังมันจะเพิ่มขึ้นเลยนี่นะครับพายุจริงๆไม่ได้โกหกนี่นะครับเข้ามาหมดที่แท้ไม่ได้นี่จะตั้งดีเก็บดี127นะครับมีที่พิมพ์แบบตรงนี้ขึ้นเลยนะครับพายุลูกนึงเราใช้เวลาสัก3 นาทีครึ่งก็ว่าได้นะครับในการล่าพายุกว่าจะเจอครับผมเจอดอมิเนเตอร์1นะครับที่ผมใช้ก็เป็นดอมิเนเตอร์3นะครับหรือแล้วก็ TIV2 เป็นที่ปิดระบบก็มีนะครับนี่นะครับนี่นะครับผมไม่ได้โกหกนะครับนี่นะครับโอ้โหน่าจะเป็นพายุลูกใหญ่นะครับนี่ผมว่าเนี่ยต้องเป็นพายุลูกใหญ่นะครับซึ่งรถดอมิเนเตอร์1ตัวนี้ง่ายมากนี้นะครับผมไม่ได้ดูนะครับคือจะปีนนะครับแต่ว่าไม่ปีนแต่ว่าคุณลุงมันหลอกดีแล้วคุณลุงมันหลอกนอกอีกนะครับผมไม่สามารถล่าไปได้นี่นะครับมันจะมีลูกศรนะครับว่าพายุโนมันจะถึงมาทางไหนนะครับ
ผมต่อไปกันนะครับตอนนี้แรงลม288เลยนะครับตอนนี้นะครับมดกับลิงนั้นมันกัดผมนะครับขอโทษนะครับวิ่งไปนี่นะครับพอยุทธ์โดนเริ่มกดตัวขึ้นมาพวกนั้นเลยครับถึงพื้นแล้วที่จะเป็นบทเรียนกันนะครับที่เราเขาเป็นมิสซิสซิโดนะคะนั่นเป็นเครื่องโคไฮเดรตนะครับแล้วมีก็มีที่ติดตั้งอะไรพายุซับเนี่ยชิวๆเลยนะครับเคยทำบ่อยๆแล้วมันมีปิวมั่งเลยนะครับหรือว่ารถทุกคันขับเข้าไปเพื่อปิวปั๊บก็มีนะครับนี่ครับมุมยันเลยเจอหมอกควันสีดำมันไม่ใช่หมอกปกตินะครับผมนักล่าพายุหลายๆคนรีบพุ่งตรงไปหามันเลยนะครับนี่คือพายุทอร์นาโดเลยนะครับนี่ครับพายุมันหมุนอยู่เลยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นลูกใหญ่นะครับโอ้โหลูกใหญ่จริงๆเลยนะครับแล้วก็พายุมันจะเดินทางเลยเฮ้ยใบไม้เฮ้ยเราไม่ทันเดี๋ยวเขามันมีเรื่องข้าวให้ใจมันเหมือนกันหนูจะมีซัมเมอร์มินิเตอร์2 ลูกแล้วผมก็โดนยิงซ้ำเลยนะครับโอ้โหแล้วผมยิงซ้ำเลยนะครับเจ้ากระพายพายุมันดีดผมขึ้นไปเลยนะครับก็ผมมันปิวง่ายเลยนะครับเพราะเมื่อกี้มันเกิดขึ้นคุณเห็นนะครับก็คือหักเท่าผมล้มเลยนะครับโอ้โหแล้วพายุมันตอนนั้นคือแบบแล้วผมมันยังเสียอยู่เลยอ่ะแล้วมันก็พาผมดิ่งลงไปอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเลยเพราะเนี่ยมันพาผมขึ้นไปด้านบนสูงสุดเลยนะแล้วทีนี้ก็ปิวอยู่ตรงนั้นก็คือแบบปิวไม่นานนะปิวไม่ถึง1 วิเฮ้ยไม่คิดต้นไม้หักเหรอเอ้าเฮ้ยนี่แหละผมไม่ค่อยชอบเนี่ยมีว่าสาเหตุนี้ดิชนต้นไม้แล้วทีนี้ต้นไม้มันจะหักนะอย่างเช่นต้นนี้นะไม่ชอบไอ้ต้นเล็กมากที่สุดเลยเพราะอะไรหรอมันจะขนมาทุกทีเลยโอ้โหเนี่ยต้นไม้อันใหญ่ก็หักนี่นะนี่หักคาหน้าเลยเนี่ยล้มได้ง่ายเลยเนี่ยเป็นข้อเสียของต้นไม้ของแบบนี้เลยนะครับถึงซื้อมาแล้วครับประมาณนั้นก็ต้องสร้างระบบก็ได้นะครับนี่นะครับผมสามารถท
ผมเจอพายุทอร์นาโดอยู่พอดีเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นคือพายุทอร์นาโดตอนนี้พายุทอร์นาโดเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะครับถ้าจอมันจะสั่นเวลาไปอยู่แล้วครับนี่ครับนอกจากมันก็ได้สั่นมาเรื่อยคือในฝั่งนี้ใช่ไหมมันก็ดักหน้าคนนี้เลยแล้วก็คือเราก็โดนมันนี่ไล่ล่าตามเลยแล้วก็ระเบิดตรงนี้เลยพายุคือไม่สามารถที่จะพาผมไปได้หรอกคือจุดพัดบ้านคือผมเรื่องผิดครับนี่คือพายุทอร์นาโดกำลังไปตรงนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ